ทาจิมะเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวเขาขึ้นไปเลยค่ะเป็นทะเลหรือเป็นอย่างไรไปเบิ่งกันนะคะค่ะก็จะเป็นอย่างที่เนาะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นทรายไปเลยค่ะพี่น้องก็จะเป็นอย่างที่เนาะค่ะมีลมบ่เนาะนี่ได้ยินเสียงอยู่ค่ะทะเลค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะโอ้สวยมากว้าอันนี้ก็อยู่ชิซุโอกะเก่าเนาะค่ะชิซุโอกะเก่าค่ะนี่ก็เป็นปลาเนาะค่ะนี่เป็นทรายด้วยค่ะมาย่ำแดดร้อนๆเลยนะคะโอ้แบบนี้เลยค่ะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะทะเลโอ้เห็นแต่ทรายมาก่อนค่ะอย่างหอดมันร้อนพวกนี้สวยงามเลยค่ะกำลังแดดเปรี้ยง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 ทะเล สวยงามเลยค่ะดูค่ะแบบนี้เลยค่ะไกลได้นะคะไกลคอมเมนต์ไกลแล้วก็ลงไป360 องศาเป็นทะเลค่ะทางนั้นเดี๋ยวเขาสิลงไปทะเลกันค่ะไปเลยพี่น้องจะน่าสิลงไปทางใต้เลยค่ะเสียงทะเลตอนลงนี่มันก็สบาย